นี่ครับผู้ท่านผู้ชมนี่คือปลาของเราที่ได้มาผลงาน2 วันก็อีก1 คืนดูก่อนว่าจะได้เท่าไหร่เราไปเจอคนติดขาดคนหนึ่งก็คนไม่ไหวแล้วนี่นะครับดูปลาที่เราได้มาไปแย่งมือฉมังแล้วนะมีอยู่คนเดียวนะครับที่ใส่อีโม่งครับเขาไม่ได้มาวันนี้เขาหากระชิงอย่างเดียวปลากระทิงอ่ะดูดิเขาใส่เบ็ดลาวตอนนี้กำลังจัดการเรื่องปลาอยู่นะครับจำนวนปลาถึงพอเลยครับมันดูก่อนนี่นะครับผลงานนี้เขามาลงเป็นลาวอย่างเดียวเขาไม่ได้ตกปลาคนใส่อีโม่นะครับกระทิงของผมนะครับเขามาไกลด้วยมาจากสระแก้วเขาไม่ได้มาตกปลาครับเขามาตีเบ็ดลาวอย่างเดียวกระทิงครับกระทิงครับดูตัวนะครับเนี่ยตัวของจริงนะครับไม่ใช่ของเล่นๆเนี่ยมีมือเดียวมือลงเป็นลาวมือฉมังอยู่คนเดียวแล้วครับมาจากสระแก้วโดยตรงเนี่ยดูก่อนว่าได้เท่าไหร่เต็มเนี่ยโอเควันครึ่งครับวันครึ่งวันครึ่งนะครับราคาคุยกันได้อันนี้เอาแค่โทรมาเลยนะครับที่แพนาดาวน้ำตกแม่ห้วยขมิ้นของเรานี่เองใกล้ๆเดินทาง4 ชั่วโมงกว่าย่อมถ้าทางดีขึ้นใช้เวลา3 ชั่วโมงใช่ทางดีขึ้นรีวิวสวยๆกำลังตอนนี้ท่านชอบตกปลาก็ไปตกปลาท่านชอบเที่ยวน้ำตกก็น้ำตกแม่ห้วยขมิ้นนะครับวิวกำลังสวยๆปลากำลังโอเคเรียบร้อย